การขับถ่ายที่ดีเป็นสิ่งสำคัญในการรักษาสุขภาพโดยรวม หากคุณพบว่ามีอาการขับถ่ายยากหรือท้องผูกบ่อยๆ ควรหาทางแก้ไขโดยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการทานอาหารและการใช้ชีวิตประจำวันให้เหมาะสมเพื่อหลีกเลี่ยงการเกิดโรคต่างๆที่อาจตามมาในแต่ละวันเรากินเยอะมากๆอย่าปล่อยให้ท้องผูกบ่อยๆรีบหาตัวช่วยที่ทำให้เราใช้ชีวิตได้ง่ายและสะดวกไฟโตเอสแค่วันละ1 ซองก่อนนอนชงง่ายอร่อยเช้ามาท้องโล่งสบายเลยค่ะ